สมาทำอะไรค ทำ รับ อะไรคะระบายสีเลยคะ เอสมาทำอะไรวันเนี้ยไม่มีใครตอบเลยอ่ะฮะไม่เห็นหน้าเลยเอาแมสออกหน่อยได้ไหมนี่ทำอะไรคะ